สวัสดีครับพี่เตอร์สวัสดีครับพี่ช้างครับและก็กราบสวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านนะครับที่กำลังติดตามชมรีวิว appbackthai.com store ลำโพงออนไลน์ .com วันนี้พี่ช้างพีเตอร์มาอีกแล้วนะครับมาทีไรก็สินค้าใหม่เอี่ยมทุกครั้งใช่ครับนะครับวันนี้มีอะไรมานำเสนอครับพี่ช้างที่เห็นในหน้าจอฮะก็ต้องบอกว่านี่คือหูฟังนะครับจากค่าย Creative นะครับรุ่น Outlier 1ต้องบอกว่าพิเศษยังไงครับคือรุ่นนี้นะครับ Exclusive ให้เฉพาะ appbackthai.com เป็นเจ้าแรกในประเทศไทยแล้วก็ในภูมิภาคเอเชียไม่ฮะคือมันขายพร้อมกันแหละแต่ว่าในประเทศไทยเนี่ยตอนนี้ก็คือ Exclusive ให้กับ appbackthai.com เจ้าเดียวครับผมต้องกราบขอบพระคุณทาง Creative Thailand ด้วยครับผมนะครับก็คือล็อตแรกจะเป็นappbackthai ที่ได้รับการจัดจำหน่ายในเพียงผู้เดียวนั่นก็หมายความว่าการรีวิวเราก็คือเจ้าแรกนะครับเจ้าแรกเลยนะครับก็ต้องขอบพระคุณทาง Creative Thailand อีกครั้งหนึ่งครับอันนี้ต้องบอกว่านอกจากคุณภาพเสียงนะและฟังก์ชันราคาก็ถือว่าทำออกมาได้ถูกอกถูกใจบรรดาคอหูฟังบลูทูธทั้งหลายด้วยใช่ครับก็เป็นลักษณะที่ว่าสำหรับสปอร์ตออกกำลังกายนะครับนี่เป็นหูฟังบลูทูธที่สามารถกันน้ำกันเหงื่อได้ผ่านมาตรฐาน IPX4 นั่นเองครับคือหมายความว่าโดนละอองน้ำโดนเหงื่อโดนฝนอะไรเงี้ยไม่เป็นไรครับผม4คือ Splash Proof ใช่ก็คือเอาไปจุ่มในน้ำไม่ได้นะคือตากฝนน้ำผ่านได้แต่จะไปแช่น้ำไม่ได้ครับผมนะครับนะฮะเดี๋ยวเรามาลองดูว่าเขามีฟังก์ชันอะไรมาบ้างครับผมนะครับตัวนี้ตามโมเดลที่พี่ช้างเกริ่นไปนะคือ Outlier 1ครับนะของค่าย Creative ค่ายนี้ก็ไม่ต้องห่วงเรื่องเสียงอยู่แล้วใช่นะฮะเพราะว่าเรียกว่าความแม่นยำความชัดเจนของดนตรีเนี่ยเขาเด่นอยู่แล้วยี่ห้อนี้นะฮะมาดูฟังก์ชันเขาเลยพี่ช้างครับตัวนี้ก็มาเลยนะเนี่ยอันดับแรกเลยนะฮะตัวนี้แน่นอนไล่ตามวงกลมเลยแน่นอนสำหรับหูฟังที่ใส่ในออกกำลังกายหนึ่งเลยต้องไม่ดูจากหูตัวนี้มันมีอะไรมาพี่ช้างมันจะมีตัวเขาเรียกอะไรฮะซอฟต์ซิลิโคนซีเคียวฟิตเอาไว้ล็อกในร่องหูครับผมนะครับแล้วก็นอกจากตัวซิลิโคนตัวที่เป็นตัวล็อกแล้วยังมีจุกยางเอียทิปมาให้3ไซส์ให้เลือกใช้ด้วยใช่ครับนะครับนั่นก็คือหมายความว่า1ไม่หลุดง่ายและสวมใส่ได้กระชับด้วยครับคือเราเลือกไซส์ที่เหมาะกับรูหูของเราใช่นะฮะแล้วตัวนี้ก็คือกันน้ำ IPX4 อย่างที่บอกครับนะครับตัวนี้ตัวนี้คือแบตเตอรี่นะครับเล่นได้9.5 ชั่วโมง9 ชั่วโมง 30 นาทีนะไม่ใช่9 ชั่วโมง 50 นาทีนะครับผม9 ชั่วโมงครึ่งต่อการชาร์จ1 ครั้งซึ่งถ้าชาร์จเต็มก็ประมาณ 2-3 ชั่วโมงครับผมนะครับตัวนี้ก็เป็นบลูทูธเวอร์ชัน 4.1 แน่นอนก็เวอร์ชันนี้ก็รับโทรศัพท์ได้นะฮะแล้วก็นี้ก็รูปรับโทรศัพท์นะฮะรับโทรศัพท์ได้ใช่น้ำหนักเบาครับผม15 กรัมสายตาท่านนะเห็น15 กรัมมันก็คือเบาแบบว่าพูดง่ายๆถ้าใส่วิ่งอะไรคือรู้สึกว่าไม่รำคาญหูนั่นเองใช่นะถ้าตัวไหนที่ว่ามีตัวคอนโทรลใหญ่ๆมันก็จะถ่วงเวลาวิ่งนะฮะก็จะรำคาญหน่อยครับนะฮะเดี๋ยวมาอันบ็อกกันเลยดีกว่าว่าข้างในมีอะไรบ้างครับผมนะนี่ด้านหลังมันนะฮะเพราะผมต้องแกะด้านหลังมานะตัวนี้เป็นตัวหรือว่าเป็นตัวเดโมที่ถือมาหลายกล่องนะฮะพี่ชายไม่ใช่ว่ามีหลายสีนะฮะมีสีเดียวเอามาโชว์มันเยอะฮะคือกลัวมันเหงานะฮะคือคอลเลกชันนี้เอาเลวันมีแค่สีเดียวนะคือสีดำครับผมนะฮะตัวนี้มาเลยตัวนี้อาจจะคุ้นกับตัวOutlierตัวเขามีรุ่นพี่อยู่ก็คือตัว Outlier Sport ครับผมนะครับนะฮะอันนี้เป็นแค่เคสนะครับครับผมตัวนี้ก็ตัวนี้เป็นตัวสักครู่นะฮะตัวหูฟังเขานี่นะครับตัวนี้ก็คือเอาอันดับแรกก่อนหูฟังตัวนี้มีความยาวเท่าไหร่นะพี่เตอร์เดี๋ยววัดให้ดูฮะครับผมซ้ายถึงขวานะครับนี่ผมเตรียมมาแล้วสักครู่นะพี่ช้างความยาวนะฮะอันนี้1 ฟุตนะฮะ30 เซน2 ฟุตพอดีเป๊ะๆเลยครับผมความยาวประมาณ2 ฟุตครับผมนะครับนะฮะ2 ฟุตนะฮะแล้วก็ตัวนี้ก็คือ
ตัวไดเวอร์ของเขาตัวนี้เป็นไดเวอร์ขนาด6 มิลเป็นไดนามิกไดเวอร์นะฮะครับผมนะอย่างนี้นะครับทั้ง2ข้างตัวนี้คือยังไม่ใส่ตัวซีเคียวทิปเข้ามาใช่นะคือพูดง่ายคือเขาสามารถใส่ได้2แบบนะมันถอดได้เดี๋ยวถอดให้ดูแล้วก็ที่แถมมานะครับก็จะมีตัวนี้เป็นเกี่ยวกับใบวารันตี security ของประเทศต่างๆนะฮะครับผมนะฮะแล้วก็จะมีคู่มือซึ่งคู่มือนี้ไม่จำเป็นต้องอ่านนะครับก็จะมีเนี่ยฮะอย่างเช่นอธิบายเรื่องตัวปุ่มรีโมทว่ามีหน้าที่อะไรบ้างใช่ครับนะฮะครับผมก็ดูในคู่มือได้ใช่ครับเดี๋ยวผมอธิบายจากตัวจริงแล้วกันครับผมนะฮะแล้วก็ที่ให้มาอีกนะครับพี่ช้างนี่เลยฮะเดี๋ยวเอาให้ดูตัวนี้เป็นเอียร์ทิปนะเห็นไหมครับพี่ช้างนี่ฮะเดี๋ยวผมเอาสีขาวมารองพื้นแล้วกันมี3ไซส์นะครับคือไซส์หนึ่งอยู่ที่ตัวหูฟังแล้วนะฮะแล้วก็ที่ติดมาในถุงที่เป็นตัวสแปร์ก็มี2ไซส์นะครับรวมเป็น3แป๊บหนึ่งพี่ช้างผมว่ารู้สึกว่าตัวอันนี้สายชาร์จนะครับสายชาร์จนะครับรู้สึกว่าตัวซีเคียวที่ผมน่าจะทำหล่นไปไหนพี่ช้างหล่นไปไหนเอาไม่เป็นไรแกะตัวใหม่ครับแกะตัวใหม่ให้ดูเลยนะครับนะฮะเพราะว่าตัวนี้มันตัวเดโมครับต้องขอประทานโทษด้วยนะครับปีเตอร์ก็อาจจะเอาไปให้คลิกที่ไหนใช้งานเข้าแล้วเริ่มลามแล้วคือก่อนรีวิวก็โดนไปดอกหนึ่งแล้วนะครับมาแล้วฮะนี่ครับคือมันหายไปถุงหนึ่งฮะน่าจะร่วงที่โต๊ะผมนะฮะตัวนี้คือนี่ไงฮะนี่ครับตัว CQ Trip ที่ให้มานะครับก็คือตัวนี้เองนะซึ่งมันถอดได้ใช่ครับ CQ Trip มันจะมีไซส์เดียวนะครับผมแล้วก็จะมีตัวคลิปสำหรับล็อกกระสายกระหนีบตัวนี้ใกล้กับปกเสื้อเวลาเราคุยตัวพอตัวนี้คือจะมีไมโครโฟนอยู่จะได้ใกล้ปากฝั่งตรงข้ามได้ยินเสียงเราชัดขึ้นนะครับซึ่งตัวนี้นะก็ตัวเอียร์ทิปก็ถอดได้ชั้นหนึ่งนะแล้วก็ตัวนี้สามารถใส่ที่เป็นแบบตัวคล้ายตัวที่ไม่มีขา CQ Trip นะครับผมก็ถอดออกได้แล้วก็เปลี่ยนเป็นตัวนี้ใส่แทนได้นะครับก็แล้วแต่เราจะใช้งานบางทีถ้าเราไม่ออกกำลังกายถ้าใส่ตัวนี้เข้าไปมันก็จะรำคาญหน่อยอะไรเงี้ยก็ใส่ตัวธรรมดาเข้าไปได้นะครับอันนี้ก็ลองไปใส่ดูแล้วกันนะฮะส่วนตัวคอนโทรลมาตรงนี้พี่ช้างนะครับอธิบายนิดนึงก็จะมีปุ่มเพิ่มเสียงลดเสียงนะครับแล้วก็ถ้าเปลี่ยนเพลง forward reverse ก็อยู่ที่จังหวะการกดในคู่มือนะครับรับสายวางสายปุ่มตรงกลางนะฮะแล้วก็ด้านข้างตรงนี้นะครับตัวนี้คือสำหรับชาร์จไฟนะครับถ้าชาร์จไฟนะครับถ้าเสียบชาร์จเข้าไประหว่างชาร์จเนี่ยตรงนี้จะขึ้นไฟสีแดงนิ่งนะครับถ้าเต็มจะเปลี่ยนเป็นสีน้ำเงินนิ่งถ้าไฟกำลังจะหมดสีแดงจะกระพริบขึ้นมาถ้าปกติแพริ่งจะเป็นสีน้ำเงินกระพริบทีถ้าแพริ่งแล้วก็นานๆจะกระพริบสีน้ำเงินทีนะครับถ้าไฟจะหมดคือกระพริบสีแดงลองดูนะฮะกดเปิดขึ้นมาการใช้งานกดเปิดเนี่ยอย่าเพิ่งปล่อยมือนะครับก็คือค้างไว้ก่อนเพื่อให้บลูทูธทำงานเพื่อสำหรับแพริ่งบลูทูธนี่ฮะอย่างนี้ก็คือรอแพริ่งแล้วก็เปิดสมาร์ทโฟนนะฮะลองคอนเนคให้ดูนะครับเปิดสมาร์ทโฟนมาแล้วก็เปิดบลูทูธนะครับสักครู่นะฮะนะครับมันก็จะขึ้นตัวนี้นะครับเห็นไหมพี่ช้างเอาไลเออร์วันครับก็คอนเนคเข้าไปนะครับก็เชื่อมต่อแล้วถ้าเชื่อมต่อเสร็จนะครับไฟก็นานๆจะกระพริบทีนะฮะอันนี้คือคอนเนคแล้วครับผมนะครับนี่เข้าใจตรงกันนะฮะก็เราก็เล่นเพลงเล่นเวลาสายเข้าก็จะยินเสียงที่หูเราเองครับผมนะครับเวลาปิดนะครับเวลาปิดเครื่องบางทีไม่ได้ปิดอะไรเงี้ยถ้าปิดเครื่องกดแช่เลยครับมันจะกระพริบแดงขึ้น2 ครั้งแล้วก็ดับไปรอนะรอนี่คือปิดแล้วนะครับการใช้งานก็มีฟังก์ชันเพียงแค่นี้ง่ายครับผมนะครับก็เรียกว่าเป็นอีกตัวหนึ่งที่ว่าน่าสนใจซึ่งบอกเลยว่าบุคลิกลักษณะเสียงของครีเอทีฟนี้ความแม่นยำตัวโน้ตดนตรีอิมแพคของเสียงเพลงเสียงดนตรีนี้ชัดเจนแจ่มแจ้งเลยนะครับก็ต้องคือตัวนี้นะครับก่อนที่จะรีวิวเราก็ได้ฟังกันแล้วครับผมนะครับก็ต้องบอกว่าแนวเสียงนะครับก็จะเป็นลักษณะอย่างที่พีเตอร์พูดก็คือมีความคมชัดของตัวไดนามิกตัวโน้ตนะครับแล้วก็เรื่องของมิติเบสก็มีพลังหนักแน่นนะครับถามว่าฟังได้เพลงอะไรแบบแนวดนตรีก็คือจริงๆได้ทั่วไปวาไรตี้เลยครับตัวนี้วาไรตี้เลยแต่ที่ผมทดลองนะที่ผมชอบก็คือแนวออกพวกอิเล็กทรอนิกส์นิดนึงแนวสนุกแนวสนุกเพราะว่าตัวนี้สำหรับออกกำลังกายต้องสดชื่นนะเวลาเราฟังแบบสไตล์แบบพวกอิเล็กทรอนิกส์ซาวเงี้ยมันจะแบบเน้นเบสหน่อยโอ้โหเขาเรียกเบสลูกแบบมาเต็มๆเลยนะฮะก็สำหรับท่านที่ชอบฟังซาวที่มันสนุกสนานเพื่อที่จะให้มันเพลิดเพลินขณะที่ออกกำลังกายเนี่ยตัวนี้ตอบสนองได้ดีมาก
ครับผมแล้วอีกอย่างหนึ่งพี่ช้างที่แถมมาเป็นกระเป๋าผ้านะผ้ากำมะหยี่เป็นเคสเป็นผ้ากำมะหยี่เป็นถุงผ้ากำมะหยี่นะเพราะว่าถ้าเป็นรุ่นเอาเลอร์สปอร์ตจะเป็นฮาร์ดเคสเป็นกระเป๋าแข็งๆหน่อยนะครับก็สีที่มีจำหน่ายอยู่ตอนนี้ก็แค่สีดำสีเดียวครับผมนะครับก็ต้องบอกว่าล็อตแรกที่เข้ามาในเมืองไทยมีไม่เยอะมากเนื่องจากว่าแบ่งกันไปเห็นทาง Creative บอกว่าแบ่งไปทั่วโลกซึ่งมาถึงเมืองไทยก็ไม่เยอะโควต้าเหลือน้อยได้ไม่ถึงโควต้าที่ขอไว้ใช่นะครับนี่ก็ขอไปเยอะกว่านั้นแต่ว่าเราได้แค่ส่วนหนึ่งครับผมนะครับก็ราคานะครับอยู่ที่ 1,490 บาทเท่านั้นครับของ Creative นะไม่ใช่ของ No Name นะใช่ครับคือที่รู้จักคุ้นเคยกันดีอยู่แล้วถูกต้องครับคือต้องบอกว่า Creative ทำการบ้านมาดีมากในเรื่องของ1 pricing คือราคาครับผมนะครับคือต้องบอกว่าตอนนี้หูฟังบลูทูธเนี่ยกำลังเป็นที่นิยมมากๆนะครับแต่ราคาที่โดนใจนะก็เนี่ยฮะเนี่ยประมาณ 1,490 บาทนี่แหละรับประกัน1ปีนะใช่ครับโดย Creative Thailand เลยนะครับต้องนะรับประกันศูนย์นะครับนะฮะก็ต้องบอกว่าเงื่อนไขรับประกันก็คือว่าอย่างเช่นแบตเตอรี่เสื่อมก่อน1ปีก็เคลมได้นะครับหรือว่าปุ่มคอนโทรลฟังก์ชันอะไรไม่ทำงานไม่ติดอะไรอย่างไงชาร์จไฟไม่เข้าอะไรเงี้ยนะถูกต้องแต่ว่าฟังก์ชันนะฮะคุณลูกค้าที่ซื้อไปก็รบกวนเก็บอุปกรณ์หรือกล่องไว้นิดนึงต้องเก็บเลยฮะเพราะว่าอะไรต้องเก็บก็คือว่าพวกซีเรียลนัมเบอร์ต่างๆนะอยู่ในนี้แหละการที่เราจะว่าดีเฟนต์ว่าตัวนี้ซื้อวันไหนซื้อจากทาง Creative เลยหรือเปล่าอะไรเงี้ยนะฮะครับผมจะได้สืบหากันได้เพราะว่าในตัวบอดี้หูฟังคือมันแปะอะไรไม่ได้นะครับส่วนเรื่องการใช้งานอุบัติเหตุจากการใช้งานอันนี้ก็ไม่ได้อยู่ในเงื่อนไขรับประกันครับผมนะครับหูฟังขาดจากการอะไรเงี้ยไม่เกี่ยวนะครับผมนะฮะก็สนใจก็แวะเข้ามาทดลองฟังเสียงที่ช็อปของเราหรือท่านที่อยู่ต่างจังหวัดนะครับหรือท่านที่อยู่ที่ไหนก็ตามที่แบบไม่สะดวกมานะครับนะฮะอยากได้หูฟังสำหรับออกกำลังกายนะฮะก็สั่งซื้อเข้ามาได้ทางไลน์แอดของร้านหรือว่าจะผ่านทาง Facebook นะครับนะฮะแต่ถ้าจะสอบถามนะครับก็ที่เบอร์พีเตอร์เบอร์อะไรฮะ0940262445ก็สำหรับเบอร์ผมก็0956645952ครับนะครับแล้วก็แนะนำเลยครับของราคานี้คุณภาพแบบนี้ฟังให้แล้วพี่ช้างไปเร็วมากครับไปเร็วมากรีบตัดสินใจเลยนะใช่ครับคือต้องบอกว่าที่ผ่านมาอย่างเช่นเราทำ Outlier Sport ทำโปรโมชั่นลดช่วงปีใหม่แป๊บเดียวหมดครับให้เราไปไหนท่านแล้วยังดีมีตัวนี้มาปลอบใจครับพี่ช้างใช่นะครับก็อีกอย่างหนึ่งราคาก็โอ้โหโดนมากครับคือตอนแรกไม่คิดว่า Creative จะทำราคานี้นะต้องบอกอย่างนี้เลยใช่ฮะพอมาทำราคา 1,490 บาทรับประกัน1ปีโอ้โหรีบอย่างด่วนเลยฮะใช่ครับต้องรีบตัดสินใจฮะใช่แม้แต่เราก็โอ้โหอยากนำเสนอเหลือเกินใช่ครับคือได้ยินราคาแล้วมันอยากจะมานำเสนอเพราะว่าปกติ Creative ไม่ค่อยมีฮะราคาอย่างเงี้ยนะครับพอมาบอกว่าราคาประมาณไม่เกิน1,500โอ้โหต้องรีบจับจองเลยครับนะฮะก่อนที่อดแน่บอกเลยครับผมนะฮะก็ฝากบริการตัวนี้ใช่นะฮะก็ Creative Outlier 1นี่นะครับผมก็วันนี้ก็ต้องกราบขอบพระคุณสำหรับการติดตามชมรีวิวของเรานะครับครับผมโอเควันนี้สวัสดีครับครับสวัสดีครับ